นะครับจะลองเรืองได้นะครับมาที่ด้านตรงนี้เลยครับ
นะครับเรียนเชิญนัดเข้าสู่ด้านในได้เลยนะครับเราจะเริ่มทำการแสดงแล้วนะครับชอบชุดไทยกันได้เลยนะครับชุดละ100 บาทแถมเครื่องประดับนะครับน้องๆชอบชุดไทยกันได้เลยนะครับชุดละ100 บาทแถมเครื่องประดับนะครับแบบชอบชุดไทยกันได้เลยนะครับจะเป็นเชือกผูกขาก็ไม่รู้ว่าเชือกผูกขาน้องๆชอบชุดไทยกันได้นะครับ หอยทอดจานชิดนะคะหอยทอดจานชิดค่ะได้เลยนะจ๊ะหอยทอดออกไข่จ้ะและได้เลยนะคะโต๊ะว่างนะคะได้เลยนะจ๊ะหอยทอดจ้ะสั่งนั่งได้นะคะหอยทอดห่อไข่นะคะหอยทอดห่อไข่ค่ะอันนี้ใส่กล่องนี้ไหม โทรหาไปได้ยัง ได้ไหมคะของเราช่อง5ช่องไทย TBS ด้วยนะจ๊ะจากพอเรื่องนี้เราไปเลยค่ะขอบคุณพี่เขาก็ไปให้ขอบคุณไทยนะคะจ่ายตังค์ยังสเตย์ไหมคะเราเป็นผู้ผลิตโดยตรงเลยนะคะอร่อยชัวร์นะครับฝากร้านเลยนะคะไว้เผ็ดจนใบเตยเข้มข้นเลยนะคะมีมะนาวค่ะแม่มะนาวสดนะคะ จะมาซื้อยำส้มโอจะมาซื้อยำส้มโอ
เท่าไหร่ครับ ทานอะไรคะขนมจีนไหมคะด้านในว่างนั่งได้นะจ๊ะมีปั่นเป็นเขียวหวานอร่อยได้นะคะขอบคุณค่ะทานอะไรสั่งกันได้เลยนะคะ สมัยนี้มีสแกนด้วยเหรอ ฉันมีเธออยู่ในนั้นแค่มีทุกวันบอกฉันว่ารักยิ่งสำคัญจะทำให้เพลงนี้หวานดึกเดิน